ก็คือว่าเอาอันแรกก่อนก็คือภพชาติเนี่ยมีหรือไม่นะครับมีหรือไม่อันที่สองนะครับเนื่องจากว่าไม่ใช่ตัวเราที่เป็นคนเกิดเป็นสัตว์นังที่เป็นคนเกิดนะครับลักษณะนี้เนี่ยนะครับกรรมที่เราเคยกระทำจริงๆแล้วถ้าเป็นสัตว์นังแล้วกรรมก็ควรจะสิ้นสุดไปไม่ควรจะติดตัวเราต่อไปในภพชาติต่อไปนะครับนั่นคือสิ่งที่กรรมทำของพระเจ้าครับใช่แล้วสัตตานังก็ไม่รู้เรื่องไงสัตตานังก็ไม่รู้และสัตตานังยึดวิญญาณเมื่อยึดวิญญาณสัตตานังคิดว่าวิญญาณเป็นตัวมันและวิญญาณก็เข้าไปตั้งอาศัยในรูปเวทนาสัญญาสังขารต่อไปเราก็คิดว่ารูปเป็นเราเวทนาเป็นเราสัญญาเป็นเราสังขารเป็นเรานะไปเรื่อยๆอย่างเนี้ยทีนี้มันจะยึดอะไรมันจะยึดตามอนุสัยความเคยชินที่มันเคยยึดดังนั้นเวลามันยึดอะไรพระเจ้าจึงรีบปล่อยให้เร็วเพื่อไม่ให้เกิดอนุสัยความเคยชินการเสพพบนานเพลินนานก็พอใจนานนะก็ติดยึดนานภพชาติก็เกิดนานอย่างนี้นั้นไม่มีความแน่นอนตรงนี้นะไม่มีใครวัดได้ว่าเอ๊ะวิญญาณตรงนี้จะไปเกาะตรงไหนอะไรยังไงนะไม่มีใครเลือกได้เลยพระเจ้าจึงบอกคติของผู้ที่ต่ำกว่าโสดาบันเปรียบเหมือนการซัดท่อนไม้ขึ้นไปในอากาศเหวี่ยงท่อนไม้ขึ้นไปในอากาศบางคราวก็เอาโคนลงบางคราวเอาท่ามกลางลงบางคราวเอาปลายลงคติที่ไปเขาไม่มีความแน่นอนอยู่ที่จิตสุดท้ายก่อนตายเนี่ยนะโยมไปเกาะในภพอะไรในอารมณ์ใดซึ่งอารมณ์นั้นคือภพเราจะได้อัตภาพไปตามนั้นซึ่งพระเจ้าบอกเป็นอัตภาพมีส่วนแห่งบุญก็ดีมีส่วนแห่งอบุญก็ดีนั่นก็คือตัวกรรมนั่นเองกรรมณเวลานั้นปัจจุบันซึ่งไม่มีใครทราบว่าจิตไหนจะเป็นจิตสุดท้ายของเราไม่รู้ว่ากายจะแตกทำลายเมื่อไหร่ดังนั้นทุกคนจึงต้องระวังทุกขณะจิตเผลอไม่ได้ดังนั้นพระเจ้าจึงบอกเมื่ออกุศลเกิดขึ้นแล้วเธอต้องรีบละโดยด่วนเพราะตอนนั้นภพอันเป็นอบายเกิดขึ้นแล้วแก่เธอ นะอกุศลเกิดขึ้นเธอต้องใช้ฉันทะวายามะอุตสาหะอุโสรหีปฏิวานีสติสัมปชัญญะอย่างแรงกล้าเพื่อที่จะดับอกุศลนั้นเสียโดยด่วนเปรียบเหมือนบุรุษมีไฟไหม้ลุกโผล่เสื้อผ้าหรือไฟไหม้ผมบนศีรษะต้องรีบดับให้ไวที่สุดเพราะถ้ากายแตกทำลายขณะนั้นโยมได้อบายดังนั้นมีประโยชน์ไหมที่จะไปโกรธใครในโลกนี้ไม่มีเลยเพราะอบายอยู่กับเราไม่ได้อยู่กับเขาจริงไหมเราซวยนะเขาไม่ได้ซวยจริงไหมเนี่ยถ้าเราเลี้ยงความโกรธไว้เนี่ยพลาดเลยนะใช่ไหมเช่นอาจารย์ครับคือจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องไม่ตั้งตนอยู่ในความประมาทถูกต้องไม่รู้ว่าจะตายวันไหนนะครับใช่คำว่ามรณานุสติเนี่ยหัวใจสำคัญของมันที่เรียกว่าจิตที่เราจะต้องไปจับที่เราจะสิ้นลมเนี่ยอาจารย์มีข้อแนะนำยังไงครับว่าเราจะเอาจิตไปจับหรือจิตเราจะไปนึกถึงอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อที่อย่างน้อยๆเนี่ยเวลาเราตายไปเนี่ยก็จะได้ไปตายไปเกิดในที่ดีๆคืออย่างน้อยๆฝึกตัวเองไว้ให้คิดมันยังไงวิธีวางจิตก่อนตายแต่โยมเขาบอกเพื่อไปเกิดในที่ต้องไม่ได้เกิดต้องไม่อยากเกิดการได้กายใหม่ผู้เจ้าบอกว่าเป็นพรหมจรรย์ที่เศร้าหมองเป็นความขาดทะลุด่างพร้อยของพรหมจรรย์เป็นการประพฤติพรหมจรรย์ของคนผ่านไม่ใช่บัณฑิตมาว่าเป็นชุดเลยนะเพราะฉะนั้นอย่าไปอยากได้การเกิดนะแต่วางจิตอย่างไรจึงจะได้เป็นอริยบุคคลและหลุดพ้นจากความแก่เจ็บตายอย่างถาวรพระเจ้าตรัสไว้สั้นๆภิกษุทั้งหลายพึงเป็นผู้มีสติสัมปชัญญะรอคอยการตายแค่นี้เองนะมีสติและสัมปชัญญะเป็นอย่างไรก็คือเจริญสติปัฏฐาน4สติปัฏฐาน4พระตถาคตอธิบายด้วยอะไรเมื่อกี้บอกไปแล้วอานาปานสติดังนั้นก่อนตายนั่งรู้ลมหายใจเข้าออกจบแล้วทุกอย่างใช่ไหมสุดยอดแล้ว นะและลมหายใจนี้คือกองกุศลที่แท้จริงแล้วที่พระองค์บอกว่าผู้ใดกล่าวอยู่ว่าสติปัฏฐาน4คือกุศลาสีกองกุศลนั้นคือผู้ที่กล่าวอยู่โดยถูกต้องนะรู้ลมหายใจแค่นั้นโยมสติปัฏฐานบริบูรณ์นะวิชาวิมุตติกำลังเกิดขึ้น
และพอโยงกลับไปที่ตัวลมหายใจคือกายคตาสติพระองค์บอกว่ากายคตาสติอันชนเหล่าใดไม่หลงลืมอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นไม่หลงลืมก่อนตายก่อนสิ้นลมอย่าลืมลมหายใจนะอาจารย์นะง่ายๆครับเชิญครับเรียนถามว่าจริงไหมฮะที่ว่าจิตดับแล้วนึกถึงพระพุทธรูปหรือวัตถุเนี่ยมันจะไปเกาะตรงนั้นเอาพระสูตรนี้ไปตอบละกันพระเจ้าตรัสว่าถ้าบุคคลคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใดหรือมีจิตฝังหรือปักลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่สิ่งนั้นย่อมเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณเมื่อวิญญาณตั้งขึ้นเฉพาะแล้วการก้าวลงแห่งนามรูปย่อมมีเกิดแก่เจ็บตายมาแล้วมาเป็นชุดเลยนะดังนั้นเนี่ยไปคิดถึงสิ่งใดไม่ได้เลยเห็นนะดูก่อนภิกษุทั้งหลายถ้าบุคคลย่อมคิดถึงสิ่งใดย่อมดำริถึงสิ่งใดมีจิตปักลงไปในสิ่งใดอยู่เนี่ยย่อมเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณนะเห็นนะการก้าวลงแห่งนามรูปมีนะสลายนะมีผัสสะเวทนาสายเกิดขึ้นทันทีเลยปฏิจจ์จนกระทั่งชรามรณะคิดเรื่องอะไรไม่ได้เลยปล่อยวางอย่างเดียวรู้ลมหายใจเข้าไว้ทีนี้รู้ลมหายใจแล้วมันหลุดยังไงเทคนิคของพระเจ้าเป็นอย่างนี้ เราจะคิดว่าเอ๊ะรู้ลมหายใจแล้วมันมาเกิดตรงนี้อีกเหรอมันเป็นตำแหน่งของการวางจิตที่เหมาะสมที่สุดในการหลุดพ้นเพราะว่าเมื่อต้นชั่วโมงจำได้ไหมว่าวิญญาณมันจะวนอยู่ในสี่ธาตุนี้ใช่ไหมที่พระเจ้าตรัสดังนั้นเนี่ยพระเจ้าจึงให้เอาวิญญาณหรือจิตเราเนี่ยมาเกาะกับธาตุเดียวก่อนคือกายหรือรูปธาตุคือลมหายใจแล้วทิ้งอีก3ธาตุที่เหลือเวทนาสัญญาสังขารรีบวางใช่ไหมคิดมาอะไรรีบวางแล้วเกาะกับลมไว้เมื่อเราเกาะกับลมหรือกายได้จริงๆนั่นแสดงว่าการเกิดในนามธรรมอีก3ตัวนี้ไม่มีเลยจิตนิ่งตรงนี้ตลอดก่อนตายยมต้องทำอย่างนี้ทีนี้เมื่อการเกิดในอีก3ขันธ์ไม่มี นะและรูปธาตุใกล้จะทำลายแล้วพอรูปธาตุแตกทำลายปั้งนะพระเจ้าบอกวิญญาณจะหาที่ตั้งอาศัยไม่ได้จะหลุดพ้นไปเพราะไม่สามารถปรุงแต่งรูปและนามขึ้นมาได้เพราะหลุดพ้นก็ตั้งมั่นเพราะตั้งมั่นก็ยินดีในตนเองเพราะยินดีในตนเองก็ไม่หวั่นไหวเมื่อไม่หวั่นไหวย่อมปรินิพพานเฉพาะตนนั้นเทียวเธอย่อมรู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้วคือการเกิดสิ้นแล้วมันไม่ไปเกิดในที่ไหนแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้วกิจที่ควรทำได้ทำสำเร็จแล้วเห็นนะนี่แหละเป็นตำแหน่งที่เหมาะสมที่สุดไงนะจึงต้องพยายามให้จิตอยู่กายไว้จนกระทั่งกายมันพังไปเลยวิญญาณจะหาที่ตั้งอาศัยไม่ได้เพราะพระเจ้าตรัสว่าผู้ใดจะกล่าวการมาการไปการเกิดการตายของวิญญาณโดยปราศจากขันธ์ทั้ง4เป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้วิญญาณอยู่เดี่ยวๆไม่ได้เห็นนะพออยู่เดี่ยวเมื่อไหร่ปุ๊บวิมุตติมันจะโผล่ขึ้นมาทันทีเลยนะนี่แค่นี้หลักการแค่นี้เข้าใจไหมมีไหมโยมมีไหมเชิญดูเชิญขอเรียนถามนะคะว่าฟังไปนานๆเราจะเริ่มสับสนนิดหน่อยจริงๆแล้วเราคือทำไมเราต้องไม่เกิดอีกแล้วทำไมเราต้องไม่เกิดจริงๆแล้วก็เราเหมือนเราก็มีความเคยชินกับการเป็นคนอย่างนี้ทำงานอย่างนี้ใช่เราจะไม่บางคนจะไม่รู้สึกเดือดร้อนอะไรใช่ต้องไปเดินผ่านห้อง ICU เยอะๆนะแต่นี้บางทีเรายังไม่มีความทุกข์ก็เลยเอ๊ะทำไมต้องไม่เกิดอ่ะโยมลองดูมนุษย์ทุกคนเนี่ยมีความสุขเท่ากันไหมไม่เท่าใช่ไหมขาขาด2ข้างเอาไหมล่ะวันก่อนมีกลุ่มคนพิการมาที่วัดนะแขนขาดสันหลังเบี้ยวอะไรต่ออะไรเยอะแยะเลยเขามีความทุกข์ไหมมีความทุกข์ใช่ไหมคนที่นอนห้อง ICU เป็นร้อยเป็นพันเต็มโรงพยาบาลมีความทุกข์ไหมและใครคิดอยากจะไปนอนบ้างมีไหมไม่มีแต่เหตุปัจจัยมันก็เป็นอย่างนั้นใช่ไหมเพื่อนอาตมานอนอยู่4 ปีเป็นเจ้าชายนิทรากระพริบตาได้อย่างเดียวบอกเข้าใจไหมกระพริบ3 ทีปุ๊บเข้าใจหมดเลยแต่ขยับอะไรไม่ได้นอนเป็นท่อนไม้เลยมีความทุกข์ไหมโยมเป็นอย่างนั้นเอาไหมไม่เอาแต่ตอนนี้บอกไม่มีความทุกข์เลยอยากเกิดแน่ ยังไม่ป่วยนะเรียกว่าเป็นม้าอาชาในประเภทท้ายๆแล้วเนี่ย
ประตักถึงกระดูกนะต้องป่วยก่อนถึงจะเริ่มปฏิบัติธรรมดีกว่าใช่ไหมมาชาในพวกแรกนี่เห็นเงาประตักวิ่งแล้วพวกนี้ได้ยินเขาพูดเกิดแก่เจ็บตายปฏิบัติธรรมแล้วบางพวกต้องเห็นคาตาถึงปฏิบัติบางพวกต้องพ่อแม่พี่น้องลูกเมียสามีแก่เจ็บตายโอ้ชักใกล้ตัวแล้วบางพวกต้องตัวเองได้รับทุกข์เจียนตายเองนี่ม้าอาชาใน4 จำพวกแต่ก็ยังดีนะยังปฏิบัตินะเพราะยังเป็นม้าอาชาใน ใช่ไหม มีไม่โยมเชิญคือสงสัยที่บอกว่าจิตเกิดดับเกิดจะถามว่าที่เกิดดับนั้นจิตเอาจิตเดิมมันเกิดดับหรือว่าเอาจิตดวงใหม่เกิดดับอ๋อของใหม่หมดเลยใช่แล้วเอามาจากไหนน้ำมันเอามาจากไหนอ่ะดินเอามาจากไหนอากาศเอามาจากไหนพระเจ้าบอกธรรมธาตุนั้นย่อมตั้งอยู่แล้วนั่นเทียวคือความตั้งอยู่แห่งธรรมดาคือความเป็นกฎตายตัวแห่งธรรมดาคือความที่เมื่อมีสิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้จึงเกิดขึ้นไม่ต้องไปสนใจว่ามันมาจากไหนมันเป็นยังไงสาวไปจนตายก็หามันไม่เจอนะมีภิกษุตายไป4 รูปแล้วอยากจะสาวหามันเกิดมาจากไหนนะเก่งด้วยนะนั่งดูสังสารวัตรได้วันละ100,000 กับนั่งดูตลอดทั้ง100 ปีจนตายนะภิกษุรูปที่2ก็มานั่งดูต่ออีก100 ปีจนตายไป4 รูปแล้วยังหาสังสารวัตรไม่เจอเลยต้นกำเนิดนะนี่เพราะนั้นให้ทราบแต่ว่าวิญญาณดวงหนึ่งที่พระเจ้าตรัสว่าวิญญาณดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปตลอดวันตลอดคืนเต็มโลกธาตุไปหมดเลยนะนั้นเราออกจากระบบนี้เท่านั้น นะพระเจ้าจะบอกวิธีออกจากระบบนี้นะนั้นเปรียบเหมือนบุรุษถูกยิงด้วยลูกศรอาบยาพิษหมอมาผ่าเอาลูกศรอาบยาพิษออกบุรุษคนนี้บอกว่าลูกศรมันทำด้วยไม้อะไรคะคนยิงมันชื่ออะไรอยู่หมู่บ้านไหนพี่น้องกี่คนตายก่อนแน่นะไม่ทันได้คำตอบนะเชิญอยากจะถามเรื่องวิบากกรรมอะค่ะเพราะว่าเราเคยไปฆ่าสัตว์ฆ่ามาในก่อนแล้วมันเป็นไปได้นะคะที่มันจะมาส่งผลในกลุ่มอ๋อผู้เจ้าตรัสอย่างนี้มุมนี้มุมยากนิดนึงนะต้องไปอ่านหนังสือแก้กรรมที่ทำเอาไว้นะและจะมีวิธีแก้กรรมตามพุทธวจนะทั้งหมดเราจะเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องระบบของกรรมเพราะฉะนั้นที่โยมถามเนี่ย ทำกรรมอย่างไรได้รับผลกรรมอย่างนั้นได้รับกรรมอย่างนั้นเนี่ยอันนี้มิจฉาทิฏฐินะต้องบอกว่าทำกรรมอย่างไรได้ผลของกรรมอย่างนั้นคำพูดผิดกันนิดเดียวเองนะเพราะว่าผลของกรรมกับกรรมอย่างไรได้กรรมอย่างนั้นเนี่ยไม่เหมือนกันถ้าคิดว่าทำกรรมอย่างไรต้องได้กรรมอย่างนั้นการสิ้นกรรมจะมีขึ้นมาไม่ได้พระเจ้าบอกแต่ถ้าทำกรรมอย่างไรจะได้ผลของกรรมอย่างนั้นการสิ้นกรรมจึงมีขึ้นมาได้เพราะมันจะมีกรรมไม่ดำไม่ขาวซึ่งเมื่อปฏิบัติกรรมอย่างนี้แล้วเป็นไปเพื่อการสิ้นกรรมได้ผลคือการสิ้นกรรมอย่างเช่นว่าโยมไปฆ่าสัตว์เนี่ย ไม่ใช่ว่าจะต้องถูกสัตว์นั้นฆ่าเราบ้างนะแต่จะได้รับผลของกรรมนั่นคืออะไรเช่นทำมากทำบ่อยนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยแต่ถ้าทำไม่ได้มากไม่ได้บ่อยเนี่ยวิบากอย่างเบาคือเป็นไปเพื่ออายุสั้นเห็นนะนี่คือผลของกรรมจากปาณาติบาตนะดังนั้นผลของกรรมเนี่ยใครแจกแจงออกมาได้ศาสดาเป็นคนรู้คนเข้าใจนะผู้เดียวเรื่องวิบากของกรรมตรงนี้เป็นหนึ่งในอจินไตย4 อย่างไม่ควรเข้าไปคิดจะมีส่วนแห่งความวิปลาสนะวิสัยของผู้เจ้าวิสัยของผู้ได้ฌานวิบากของกรรมเรื่องของโลกอย่าไปคิด4 เรื่องนี้นะวิปลาสเนาะ เพราะนั้น ผลของกรรมเนี่ยผู้เจ้าตรัสไว้แล้วนั้นศึกษาในพุทธวจนะเราจะทราบว่าแค่ไหนดังนั้นกรอบของกรรมเนี่ยผู้เจ้ามีกรอบให้ทราบแล้วทราบแค่นี้พอนะเช่นอะไรคือกรรมพระองค์บอกว่าเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรมนะเจตนาเป็นกรรมไม่มีเจตนาไม่เป็นไรจบไปเลยนะกรรมไม่เจตนาไม่มีนะนั้นถ้าโยมคีย์คำว่ากรรมไม่เจตนาไปหาเนี่ยจะไม่เจอนะจะมีเจตนาเป็นตัวกรรม
เหตุเกิดของกรรมคือผัสสะความดับของกรรมคือผัสสะเวมัตตาแห่งกรรมความมีประมาณต่างๆของกรรมกรรมที่ทำให้สัตว์ไปเกิดในนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยเทวโลกมีนะวิบากของกรรมที่ควรจะทราบคือวิบากในระดับของเวลา3ระดับวิบากที่ส่งผลในปัจจุบันเวลาถัดมาและถัดมาอีกและสุดท้ายคือวิธีดับกรรมที่น่าสนใจมากใช่ไหมทุกคนไม่อยากจะพ้นกรรมแต่จะพ้นยังไงถึงถูกต้องคืออริยมรรคมีองค์8นะนี่คือเรื่องควรรู้เกี่ยวกับเรื่องกรรม6อย่างแค่นี้พอนะพอเข้าใจนะ เช่นเนี่ยนิพพานเนี่ยมันเป็นแล้วถ้าเป็นนิพพานแล้วจะกลับมามันจะเป็นตก นิพพานเป็นยังไงเป็นแล้วจะกลับมาไหม เหตุที่มันหลุดเข้าไปเพราะมันยังไม่มีวิชาเมื่อสิ่งหนึ่งนี้มีวิชาแล้วอวิชชาหมดไปมันไม่กลับไปแล้วเหตุที่มันหลุดเข้าไปเพราะว่ามันยังไม่รู้วิชาเมื่อมันรู้วิชาแล้วหลุดเข้าไปแล้วรู้วิชาคือคำศาสดาแล้วมันจะไม่หลุดไปละและนิพพานเป็นอย่างไร ต้องอธิบายด้วยคุณสมบัติของนิพพานชื่อทางนิพพานชื่อหนึ่งคืออสังขตะอสังขตะเนี่ยนะจะมี3คุณสมบัติดังนั้นถ้าใครถามนิพพานเป็นอย่างไรบอกนิพพานจะมีคุณสมบัติ3อย่าง ณอุปาโทปัญญายติไม่ปรากฏมีการเกิดณวโยปัญญายติไม่ปรากฏมีการเสื่อมณทิตตสารยัตถตังปัญญายติเมื่อตั้งอยู่เนี่ยไม่มีภาวะอย่างอื่นปรากฏ ให้โยมดูนิดหนึ่งว่าแก้วเนี่ยเกิดปรากฏไหมเกิดปรากฏหนังสือเกิดปรากฏบ้านคนสัตว์สุขก็เกิดดับไม่มีใครสุขแช่ทั้งวันใช่ไหมมีเกิดมีดับเห็นนะนามธรรมเกิดดับคิดอดีตเกิดดับวิญญาณเกิดดับทุกอย่างเกิดดับเห็นไหมระบบของสมมุติหรือสังสารวัฏสมมุติบัญญัติเกิดดับหมด แต่อีกฝั่งหนึ่งนะไม่เกิดไม่ดับนี่ระบบใหญ่ๆมี2ระบบนี้นะดังนั้นสังสารวัฏหรือเรียกว่าสังคตธรรมธรรมที่ถูกปรุงแต่งได้มันจะมีการเกิดขึ้นมีการเสื่อมและเสื่อมเรื่อยๆเหมือนกับก้อนน้ำแข็งก้อนหนึ่งเนี่ยเกิดมาแล้วก็เสื่อมใช่ไหมและเสื่อมไม่ได้หยุดเสื่อมทีเดียวเสื่อมเรื่อยๆเสื่อมเรื่อยๆคือทิตตสะยัตถตังปัญญายติเมื่อมันตั้งอยู่ก็มีภาวะอย่างอื่นปรากฏคือเปลี่ยนแปลงรูปร่างตลอดเวลาซึ่งจริงๆแก้วตั้งอยู่อย่างนี้ก็เสื่อมตลอดนะเนี่ยภูเขาก็ถูกลมพัดน้ำกัดเซาะเสื่อมทีละอนูนิดใช่ไหมตั้งไว้10,000 ปีมันก็พังของมันนะมันเสื่อมอยู่ตลอดเนี่ยระบบของสมมุติแต่วิมุตตินั้นหรืออสังขตะหรือนิพพานนิ่งสนิทตลอดคงตัวตลอด เป็นความมีแต่ความมีนี้ไม่ปรากฏการเกิดเมื่อไม่เกิดเสื่อมมีได้ไหมไม่ได้เมื่อเสื่อมไม่มีและไม่เสื่อมเรื่อยๆดับมีได้ไหมไม่ได้นะนี่คุณสมบัติเป็นอย่างนี้นะถ้าจะตอบอีกอย่างโดยคำพระศาสดานะพระองค์บอกว่าสิ่งหนึ่งซึ่งบุคคลพึงรู้แจ้งมันมีสิ่งหนึ่งนะที่คนควรเข้าไปรู้แจ้งเป็นสิ่งที่ไม่มีปรากฏการณ์ไม่มีที่สุดแต่มีทางปฏิบัติเข้ามาถึงได้โดยรอบในสิ่งนั้นเนี่ยไม่มีดินน้ำไฟลมนะไม่มีความกว้างยาวเล็กสั้นใหญ่งามไม่งามมิติไม่มีเลยเห็นไหมของแข็งของเหลวก๊าซพลังงานไม่มีดังนั้นตัวนิพพานเนี่ยอธิบายไม่ได้โยมอธิบายอะไรได้มันต้องเกิดปรากฏก่อนแก้วต้องบอกแก้วต้องมีแก้วมาบอกขวดน้ำต้องมีขวดน้ำมาในเมื่อนิพพานไม่ปรากฏการเกิดจะไปเรียกมันว่าอะไรเรียกไม่ถูกบัญญัติไม่ได้บัญญัตินิพพานจึงบัญญัติไม่ได้วิธีอธิบายนิพพานพระตถาคตจึงอธิบายด้วยการมาอธิบายสมมุติบัญญัติสิ่งที่โยมรู้จักของแข็งของเหลวก๊าซพวกนี้ดินน้ำไฟลมไม่มีในนั้นเราเห็นเนี่ยห้องนี้มีกว้างยาวสูงใหญ่ไม่มีในนั้นโยมไม่สามารถบอกนิพพานได้ว่ากว้างยาวยังไงงามหรือไม่งามไม่สามารถบอกได้นี่คือภาวะของนิพพานนะ ยังมีอีกไหมโยมมีไหม เช่นข้างหน้าเถอะเช่นก็ให้ผู้เจ้าตอบนะ
คำว่าเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยพระเจ้าไม่ได้ใช้ตัวนี้พระองค์เรียกว่าผู้ผูกเวรผู้จองเวรนะดังนั้นใครเป็นคนผูกเวรใครเป็นคนจองเวรสัตตานังนั่นเองนะผู้หลงผิดเพราะวิญญาณไม่ใช่ชีวิตขันธ์ห้าไม่ใช่ชีวิตขันธ์ห้าไม่รู้เรื่องอะไรกรวดหินดินทรายไม่ใช่ชีวิตไม่รู้เรื่องอะไรนะ ดังนั้นตัวผู้ที่ผูกเวรผู้จองเวรเนี่ยมีนะการอุทิศบุญกุศลพระเจ้าสอนไหมสอนไว้ใน2 พระสูตรนะเรื่องของการทำบุญอุทิศให้กับบิดามารดาผู้ล่วงลับในเรื่องของทิศ 6หน้าที่ของบุตรที่พึงทำต่อบิดามารดาผู้ล่วงลับให้กระทำทักษิณาอุทิศท่านนะและในเรื่องของการใช้จ่ายทรัพย์ ในข้อที่3เนี่ยข้อแรกเนี่ยเลี้ยงดูตนเองมารดาบิดาบุตรภรรยาข้าทาสกรรมกร 2ทำตนให้ปลอดภัยจากอันตราย 3เริ่มแบ่งปันให้กับสังคมญาติมิตรช่วยชาตินะบูชาเทวดาบูชาเปรตนะเทวตาพลีเปตพลีนะสงเคราะห์เทวดาสงเคราะห์เปรตอย่างนี้นะอย่างที่4คือให้แก่สมณพราหมณ์นะนี่คือ4ฐานะดังนั้นการอุทิศบุญกุศลพระเจ้าก็ได้อธิบายไว้อยู่การแผ่เมตตาก็ได้อะไรที่ไม่เกิดประโยชน์ไม่หลุดจากปากพระเจ้าเพราะพระศาสดาจะพูดเฉพาะเรื่องจริงเรื่องแท้และประกอบด้วยประโยชน์เท่านั้นถ้าจริงแท้ไม่มีประโยชน์จะไม่หลุดจากปากพระเจ้านะเพราะนั้นได้ผลโยมอีกท่านหนึ่งเมื่อกี้ข้างหลังเชิญถามแล้วอ๋อตรงกันเชิญอันนี้ท่านแทนได้การกำหนดลมหายใจกับทำที่ว่างเปล่าเนี่ยมันเหมือนกันหรือเปล่าคือจะนึกรู้ว่าหายใจเข้าหายใจออกแต่ว่าอีกบทนึงคือเราทำให้ว่างเปล่าเลยคือในไม่ต้องคิดอะไรเลยนะใช่คำว่าว่างเปล่าเนี่ยว่างจากอะไรคือถ้าจิตกำลังใช่ไหมเสียใจหรือเศร้าใจแต่การที่จะทำให้หายไปได้ก็คือทำให้ความรู้สึกว่างใช่นั่นแหละพระเจ้าเรียกสุญญตาคือความว่างดังนั้นสมาธิหรือการทำความสงบทุกขั้นตอนจะเรียกว่าสุญญตาหมดตั้งแต่ปฐมฌานทุติยฌานไล่ไปจนถึงสัญญาเวทิตานิโรธจนถึงนิพพานใช้เรียกว่าสุญญตาได้หมดนะตัดไว้กับพระอานนท์ดังนั้นความว่างเนี่ยสุญญตาว่างคือว่างจากอะไรดังนั้นถ้าโยมว่างจากอกุศลพระเจ้าเรียกปฐมฌานโยมทำจิตรู้ลมหายใจเข้าออกแล้วไม่คิดอกุศลคือกามพยาบาทเบียดเบียนนั่นว่างแล้วนะแต่โยมยังคิดเรื่องกุศลต่อถ้าโยมทำจิตให้ว่างจากกุศลคือวิตกวิจารเรียกทุติยฌานสงบระดับที่2ดังนั้นความสงบยังมีหลายระดับอยู่ที่ว่าโยมทำให้ว่างเนี่ยว่างแค่ไหนอะไรหายไปอะไรดับไปได้อาตมาจึงชี้ว่าอะไรว่างอกุศลว่างคือดับไปวิตกวิจารดับปิติดับสุขดับรูปสัญญาดับอากาสาดับจนขันธ์5ดับคือนิพพานวิธีนี้จะอารมณ์โกรธหรือว่าเสียใจเศร้าใจนะถ้าใช้ความว่างเปล่ามันดับได้เร็วปกติละนันทีไงละนันทีปั๊บก็ว่างแล้วโยมไม่เอาจิตไปเกาะกับอารมณ์นั้นก็ว่างแล้วช่วยดับคือตรงนี้นิดโยมเรื่อง คำว่าว่างเปล่านี้อาตมาเคยมีประสบการณ์จากลูกศิษย์คือว่าจิตใจนี่มันกังวลอยู่กับการผ่อนส่งธนาคารก็เลยทำว่างไม่รับรู้แล้วพอ3-4 เดือนเขาก็เลยส่งหมายมาติดหน้าบ้านนะคือว่างบางทีหมายถึงความไม่รับรู้อะไรไม่ได้นะมันต้องรู้มันเป็นวิธีที่กำลังความรู้สึกที่แบบออกไปได้เร็วอะค่ะคือแบบโกรธให้อยู่นะตัดกระแสใช้วิธีการตัดกระแสข้างหลังโยมคือสมาธิพระเจ้าถ้าจะเปรียบกับวิปัสสนาจะใช้คำว่าสมถะนะสมถะกับวิปัสสนาสมถะตัวความคำของมันคือสงบจิตอยู่กับลมหายใจคือสมถะคือสงบแล้วนะไม่วิ่งไปในอารมณ์อื่นๆเนี่ยสงบอยู่กับอารมณ์อันเดียวส่วนวิปัสสนาคือการเห็นการเกิดดับเห็นสัจจะของโลกนะก็คือขณะที่จิตสงบตั้งมั่นอยู่กับกายเนี่ย
จิตมันจะดับเกิดใช่ไหมที่อธิบายเมื่อกี้เมื่อต้นชั่วโมงนั่นแหละใครเห็นตรงนั้นเป็นวิปัสสนานะวิปัสสนาอยู่ติดกับสมถะตลอดเลยอยู่ที่ใครจะเห็นหรือเปล่านะแต่ถ้าเคยได้ยินมาว่าถ้าสมถะแล้วมันจะแบบติดอยู่มันจะไม่ได้ไปนิพพานไม่พูดเรื่องสมถะนี่พูดยากต้องใช้คำพระศาสดาเพราะว่าพูดผิดนิดเดียวเนี่ยคนจะเข้าใจผิดเรื่องสมถะจะเกลียดสมถะจะกลัวสมถะซึ่งพระเจ้าบอกว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรกลัวสุขที่ควรกลัวคือสุขอันเกิดจากรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสแต่สุขที่ไม่ควรกลัวคือสุขอันเกิดจากสมาธิฌาน1 2 3 4ไม่ควรกลัวควรทำให้มากเจริญให้มากอันที่สองคือใครทำมากเจริญมากชื่อว่าลาดเอียงโน้มเอียงเทเองไปสู่นิพพานอย่าเพิ่งไปฟังคนอื่นนะฟังพระเจ้าก่อนนะเข้าใจไหมที่เรียกว่านิพพานคือสมถะเราก็ไปวิปัสสนาได้หรือว่าสมถะก็นิพพานได้วิปัสสนาก็นิพพานได้สมถะต้องบวกวิปัสสนาถ้าทำสมถะอย่างเดียวพระเจ้าบอกถ้าเธอตายไปในขณะนั้นเธอจะได้ไปเป็นเทวดาแต่เป็นเทวดาที่เป็นปุถุชนเมื่อหมดอายุขัยของเทวดาแล้วเธอก็ยังไม่รอดพ้นไปได้เสียจากนรกอเนรชานหรือเปรตวิสัยแต่ถ้าทางสมถะแล้วบวกวิปัสสนาเมื่อตายไปเธอจะได้เป็นเทวดาที่เป็นอริยบุคคลนะซึ่งจะปรินิพพานในภพนั้นนี่คือความต่างกันถ้าเกิดที่ต้องตามที่พระพุทธเจ้าพูดก็คือควรจะสมถะก่อนแล้วค่อยวิปัสสนาจะบอกว่าก่อนก็ไม่ใช่อีกเพราะใครใช้วิปัสสนาเลยพระเจ้าบอกขณะนั้นเขากำลังมีสมาธิอันเป็นอริยะแล้วในขณะที่วิปัสสนานั่นคือมีสมถะอยู่แล้วในนั้นแต่ขณะที่มีสมถะยังไม่มีวิปัสสนาต้องตามเห็นการเกิดดับของขันธ์ทั้ง5ต่อไปถ้าทำสมถะอย่างเดียวไม่วิปัสสนาจะเป็นม้ากระจอกไม่ใช่ม้าอาชาไนยซึ่งจะไม่หลุดพ้นเข้าใจไหมใช่ใช่แต่เกลียดสมถะก็เกลียดไม่ได้เพราะต้องทำมากเจริญมากพระองค์ไม่เห็นโทษของสมถะเลยนอกเสียจากว่ามันดับไปได้ดังนั้นโทษมันไม่มีและพระอริยบุคคลทั้งหลายจะอยู่กับอารมณ์นี้เป็นวิหารธรรมเครื่องอยู่เห็นนะดังนั้นมันมีทั้งประโยชน์ทั้งโทษนะคู่กันเลยนะท่านนี้นะคะถามว่าผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นนะคะเมื่อสักครู่ที่พระอาจารย์พูดนะคะมีตัณหาเป็นเครื่องผูกย่อมเวียนว่ายตายเกิดนอกจากมนุษย์หรือสัตว์ตรงนี้รวมพระโสดาบันหรือสกิทาคามีและพระอนาคามีด้วยหรือเปล่าครับรวมหมดพระโสดาสกิทาคาอนาคาจนถึงอรหัตมรรคยังไม่หมดกิเลสนิยมยังมีกิเลสอยู่ทั้งนั้นนะผู้เดียวที่หมดกิเลสก็คืออรหัตผลนะพระอรหันต์ที่ได้อรหัตผลนะมีอรหัตมรรคผู้กำลังเดินมรรคพระอรหันต์ก็ยังไม่หมดนะนั้นพระอานนท์เนี่ยเคยไปไม่ใช่พระอานนท์พระสารีบุตรเคยไปเจอปริพาชกเขาพูดว่าคนมีกิเลสเนี่ยตกนรกทั้งหมดพระสารีบุตรไม่รับรองไม่คัดค้านคำพูดนั้นกลับมาถามผู้เจ้าดีกว่าก็เลยมาถามพระศาสดาว่าได้ฟังปริพาชกพูดว่าคนมีกิเลสตกนรกทั้งหมดพระศาสดาบอกไม่จริงสารีบุตรผู้มีกิเลส9จำพวกไม่ตกนรกไม่ไปอบายแล้วคือโสดาบัน3จำพวกสกทาคามี1จำพวกอนาคามี5จำพวกรวมเป็น9จำพวกบุคคล9จำพวกนี้เป็นผู้มีกิเลสทั้งสิ้นแต่ไม่ไปอบายแล้วเห็นไหมเพราะนั้นยังมีกิเลสอยู่ทั้งหมดโสดาสกิทาคาอะไรแต่มีกิเลสที่ไม่หนักพอที่จะพาไปสู่อบายนะสาธุเจ้าค่ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยนะคะเส้นทางสู่พระโสดาบันเนี่ยนะคะจะต้องทำอย่างไรบ้างอ๋อง่ายๆไม่ยากมาดูคุณสมบัติพระโสดาบันมีคุณสมบัติอย่างไรพระตถาคตบอกว่าสารีบุตรเธอรู้ไหมคฤหัสถ์ที่นั่งอยู่เนี่ยคนไหนเป็นโสดาบันลุ้นหน่อยไหมใครคือโสดาบันกลับไปดูคุณสมบัติของตัวเองผู้เจ้าบอกว่าสารีบุตรให้ดูอย่างนี้1เขาพ้นจากภัยเวร5ประการหรือยังนะคือมีศีล5นะที่โยมรัตนาเมื่อตอนต้นเนี่ยไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดโกหกไม่ดื่มสุรายาเมาคุณสมบัติอย่างที่2นะเขามีโสตาปัตตยังคสีไหมคือมีความเริ่มใสอันอย่างลงมั่นไม่หวั่นไหวในพระพุทธ
พระธรรมพระสงฆ์และมีศีลนั้นเป็นที่รักของพระอริยเจ้าคือศีลที่ไม่ขาดไม่ทะลุไม่ด่างไม่พลอยนะนั้นถ้าเขามีสองคุณธรรมเนี่ยพ้นภัยเวร5ประการกับมีโสตาปัฏฐังคสี่ให้เขาพยากรณ์ตนและตนนั่นเลยว่าเป็นพระโสดาบันแล้วเข้าใจไหมพระโสดาบันพระองค์ตรัสไว้40กว่านัยยะในหนังสือเล่มนี้คู่มือโสดาบันนะ40กว่านัยยะเอาไว้ตรวจสอบตนเองไม่มีใครตรวจสอบใครได้โยมไม่มีใครรู้หรอกว่าโยมเนี่ยรักษาศีลดีไม่ดีไม่มีใครประเมินตรวจสอบตัดสินบุคคลได้พระเจ้าตรัสไว้ในมิคสาลาสูตรแล้วว่าเพราะกระแสแห่งธรรมย่อมถูกต้องบุคคลใครเล่าจะพึงรู้ได้นอกจากตถาคตเพราะฉะนั้นพวกสแกนกรรมทั้งหลายเนี่ยมันจะหมดราคาไปเลยนะเพราะว่าไม่มีใครทำได้จริงพระพุทธเจ้าองค์เดียวนะเพราะนั้นข้อมูลนี้ผู้เจ้าพูดมา 2,000 กว่าปีแล้วนะนั้นถ้าโยมรู้จักมิคสาลาสูตรนางมิคสาลาประมาทผู้เจ้ามากนะพระอานนท์มาเล่าให้นางมิคสาลาฟังนะมิคสาลาบอกว่าเป็นไปได้ยังไงพ่อของนางเนี่ยประพฤติพรหมจรรย์แล้วไปเกิดเป็นสกทาคามีบุคคลได้ไงนะแต่เพื่อนพ่อของนางเนี่ยนะไม่ได้ประพฤติพรหมจรรย์แต่แค่ยินดีในภรรยาของตนก็คือมีศีล5ดีแล้วผู้เจ้าพยากรณ์ว่าไปเกิดเป็นสกทาคามีบุคคลได้กายชั้นดุสิตเหมือนกันนางมิคสาลาก็บอกว่าก็ในเมื่อคน2คนสร้างเหตุปัจจัยไม่เหมือนกันคติในสัมปรายภพจะเหมือนกันได้ยังไงพระนนท์ก็ตอบไม่ได้พระนนท์ก็บอกว่าพระตถาคตตรัสไว้อย่างนั้นต้องเชื่อพระเจ้าแล้วก็เลยกลับมาถามพระเจ้าพระเจ้าก็เลยบอกอานนท์มิคสาลาเป็นใครตถาคตเป็นใคร แหมให้มันรู้ซะบ้างนะญาณในการรู้ความยิ่งและหย่อนแห่งอินทรีย์ของบุคคลตถาคตผู้เดียวเท่านั้นที่รู้นะนั่นเหตุปัจจัยที่สร้างไม่เหมือนกันอาจจะส่งผลไปที่เดียวกันก็ได้หรือโยมสร้างเหตุปัจจัยดีอาจจะได้ผลไม่ดีก็ได้เช่นอะไรนะเช่นรักษาศีล5ดีนะแต่โยมไม่เคยนั่งสมาธิฟังธรรมนะไปอบายได้นะศีล5อย่างเดียวไม่พอนะโยมนะต้องบวกกับความไม่หวั่นไหวในพระรัตนตรัยด้วยแต่ถ้าโยมทุศีลนะแต่โยมเคยฟังธรรมนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมผู้เจ้าบอกนี้เอาตัวรอดจากอบายได้เห็นไหมนั้นผู้เจ้าเป็นคนทราบว่าน้ำหนักของการทำอะไรมากกว่ากันโยมนั่งสมาธิครั้งเดียวผู้เจ้าบอกมีอานิสงส์มากกว่ารักษาศีลเป็น100 ครั้งนะรักษาศีลครั้งเดียวเนี่ยนะมากกว่าการสร้างกุฏิวิหาร100 ครั้งสร้างกุฏิวิหารครั้งเดียวมากกว่าอานิสงส์มากกว่าการให้ทานกับพระหลาน100 ครั้งนี่คือลำดับนะเพราะนั้นผู้เจ้าตรัสไว้ในสมัยพระองค์เป็นพราหมณ์ชื่อเวลามะพระองค์แจกถาดเงินถาดทองกับคนเป็นร้อยเป็นพันพระองค์บอกว่าโอ้สู้ให้กับพระโสดาบันองค์เดียวไม่ได้เพราะไม่มีทักขิเนยบุคคลมาเป็นผู้รับทานนะแล้วให้ทานกับพระโสดาบัน100 องค์ก็สู้ให้กับพระสกทาคามีองค์เดียวไม่ได้ให้ทานกับพระสกทาคามี100 องค์สู้ให้ทานกับพระอนาคามีองค์เดียวไม่ได้ให้ทานกับพระอนาคามี100 องค์สู้ให้ทานกับพระอรหันต์องค์เดียวไม่ได้ให้ทานพระอรหันต์100 องค์สู้สร้างกุฏิวิหารครั้งเดียวไม่ได้สร้างกุฏิวิหาร100สู้รักษาศีลครั้งเดียวไม่ได้รักษาศีล100สู้นั่งสมาธิครั้งเดียวไม่ได้เห็นนะใครจะรู้ว่าทำอะไรมีน้ำหนักมากน้อยแค่ไหนศาสดาเป็นคนรู้เป็นคนบัญญัติเข้าใจไหมตรงนี้นางมิคสาลาเลยไม่ทราบนะก็เลยสงสัยเรื่องนี้ผู้เจ้าก็เลยบอกกับพระอานนท์ว่าเพราะกระแสแห่งธรรมย่อมถูกต้องบุคคลใครเล่าจะพึงรู้ได้นอกจากตถาคตแล้วก็เลยเตือนพระอานนท์ว่าอานนท์เพราะเหตุนั้นแลพวกเธอทั้งหลายเนี่ยอย่าได้ชอบประมาณในบุคคลและอย่าได้ถือประมาณในบุคคลเพราะผู้ถือประมาณในบุคคลย่อมทำลายคุณวิเศษของตนเองเราหรือผู้ที่เหมือนเราเท่านั้นพึงถือประมาณในบุคคลได้เก่งเท่าผู้เจ้าไหมถ้าเก่งประเมินได้ถ้าเก่งไม่เท่าอย่าประเมินอะไรนะเพราะการประเมินบุคคลเนี่ยมันต้องส่งจิตออกนอกไงนะมันจะเกิดการฟุ้งซ่านและสมาธิโยมก็จะเสื่อมเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นคนบางคนเนี่ยเขาได้สมาธิเขาได้ญาณอย่างรู้จริงแต่เมื่อเขาพยากรณ์เนี่ยสมาธิจะค่อยๆเสื่อมและการพยากรณ์ของสาวกเนี่ยมันอนิจจังเหตุผลเพราะอะไรผู้เจ้าอธิบายไว้ด้วยเพราะสาวกเนี่ยบางทีมีญาณอย่างรู้ในอดีตถอยไปได้แสนชาติล้านชาติ1 กับ1 สังวัตกัปแต่เลยไปกว่านั้นเขาไม่รู้เมื่อเขามาพยากรณ์เนี่ยเขาจึงพยากรณ์ภายใต้บุพกรรมที่ทำเช่น1 กับแต่เลยกว่านั้นเนี่ยไม่รู้ผู้เจ้าเวลาพยากรณ์ใครเนี่ยจะถอยอดีตไปอย่างไม่มีประมาณจึง
เป็นการพยากรณ์ที่ไม่ผิดพลาดอยู่คนเดียวในโลกนะการพยากรณ์ของพระศาสดาจึงเป็นหนึ่งไม่มีสองส่วนสาวกนั้นยังมีข้อผิดพลาดได้นะนี่คือความเป็นอนิจจังของการพยากรณ์ของสาวกนะนั้นให้เราทราบประเด็นพวกนี้ด้วยนะเพราะฉะนั้นพวกเราต้องตั้งเป้าไว้เลยนะคะอย่าเพิ่งตายถ้าไม่ได้โสดาบันใช่ใช่ใช่ต้องเอาโสดาบันให้ได้โยมนะพระอาจารย์คะถ้าอย่างนั้นถ้ายังไม่ได้โสดาบันเนี่ยมีเหตุมีปัจจัยที่จะต้องแบบต้องตายเนี่ยนะคะมีผู้ฝากถามมาว่าจิตดวงสุดท้ายเนี่ยนะคะเราจะต้องทำจิตอย่างไรที่จะหมดลมหายใจหรือต้องตายเนี่ยก็มีพระพุทธเจ้ามีพุทธวจนะที่แนะนำหรือสั่งสอนไว้ไหมเจ้าค่ะทำได้หลายแบบนะ ถ้าโยมยังไม่ได้โสดาบันนะ พยายามรู้ลมหายใจไว้ก่อนตายพระองค์ไปสอนภิกษุก่อนจะสิ้นชีวิตบอกว่าเธอจงมีสติและสัมปชัญญะรอคอยการตายนะแล้วสอนสติปัฏฐาน4สติปัฏฐาน4พระองค์สอนด้วยอานาปานสติอย่างเดียวคือนอนรู้ลมหายใจเข้าไว้นะบางครั้งการตายและการบรรลุธรรมเกิดไม่ก่อนไม่หลังกว่ากันเข้าใจไหมอย่างนี้นี่แบบหนึ่งอีกแบบหนึ่งเนี่ยถ้าเขายังไม่รู้อะไรเลยเนี่ยโยมให้เขาฟังคำพระศาสดาโยมเอาซีดีนี่พุทธวจนะไปเปิดให้เขาฟังนะอานิสงส์ของการฟังคำพระศาสดาก่อนสิ้นชีวิตมี6ประการเหตุมาจากพระผัสกุณะพระศาสดาเนี่ยไปโปรดพระผัสกุณะซึ่งเจ็บป่วยบอกผัสกุณะทนไหวไหมบอกทนไม่ไหวพระเจ้าค่ะเจ็บในท้องมากเลยแล้วก็เจ็บศีรษะมากเหมือนใครเอามีดโกนมาปาดสมองเลยพระศาสดาบอกตั้งใจฟังธรรมนะแล้วก็เลยแสดงธรรมให้ฟังจากนั้นก็กลับอารามพระนนท์บอกว่าหลังพระตถาคตกลับไปได้ไม่นานพระผัสกุณะก็ทำกาละลงแต่ชวีวันนั้นผ่องใสยิ่งนักพระพุทธเจ้าบอกไม่ผ่องใสได้อย่างไรอานนท์ก่อนฟังธรรมเขายังละสังโยชน์5ไม่ได้หลังจากฟังธรรมแล้วเขาละสังโยชน์5ได้แล้วนะจึงบอกอานนท์อานิสงส์6ประการของผู้ที่ได้ยินได้ฟังคำพระศาสดาก่อนสิ้นชีวิตนะจะแบ่งเป็น2กลุ่มกลุ่มแรกละสังโยชน์5ไม่ได้จะละได้กลุ่มที่2ถ้าละสังโยชน์5ได้แล้วจะได้เป็นพระอรหันต์ใน2กลุ่มนี้จะมี3ลักษณะเหมือนกันจึงเป็นอานิสงส์6ประการลักษณะที่1นะที่เหมือนกันก็คือได้ฟังจากพระศาสดาโดยตรงอย่างที่2ได้ฟังจากสาวกที่นำคำศาสดามาถ่ายทอดนะเพราะนั้นณวันนี้เรามีซีดีหรือโยมจะนั่งอ่านธรรมะให้กับผู้ใกล้จะเสียชีวิตก็ได้นะอย่างที่3เข้าระลึกถึงบทแห่งธรรมของพระศาสดาได้เองนะ3ลักษณะนี้ใน2กลุ่มเนี่ยรวมเป็นอานิสงส์6ประการนะคนนั้นจะบรรลุธรรมละสังโยชน์5ได้ก็คือได้เป็นพระอนาคามีนะหรือถ้าละสังโยชน์5ได้แล้วเขาก็จะได้ขยับฐานะเป็นพระอรหันต์นะนี่คืออานิสงส์ของการที่คนนั้นได้ฟังคำศาสดาก่อนสิ้นชีวิตนั้นโยมไปเปิดซะอย่าโมแต่เปิดดูหนังฟังเพลงให้คนป่วยนะเปิดพุทธวจนะให้เขาได้ฟังไม่ได้บอกคำสาวกหรือคำที่แต่งใหม่เลยนะโยมต้องเป็นคำศาสดาเท่านั้นเพราะคำศาสดาจะเรียกว่าอนุสาสนีปฏิหารเป็นคำที่ประกอบด้วยปฏิหารซึ่งเมื่อใครได้ยินได้ฟังแล้วจะพัฒนาตนเองให้เข้าสู่ความเป็นอริยบุคคลได้นั้นเขาจะเพลิดเพลินมาทางโลกเนี่ยไม่เคยสนใจอะไรก็ตามแต่พอจะตายแล้วเฮ้ยจะตายจริงใช่ไหมจิตจะมีกำลังแล้วและพอโยมเอาคำศาสดาไปให้เขาจะเกิดการไข้ควรพิจารณาปั๊บการที่คนมาไข้ควรพิจารณาธรรมะศาสดาเนี่ยโยมการเข้าใจเนี่ยมันแค่ขณะจิตเดียวถ้าขณะจิตเดียวเขาเข้าใจมันไม่ต้องการเวลามากและการหลุดพ้นการเข้าใจธรรมะของผู้ที่ทำได้ก่อนตายกับผู้ที่เป็นพระอรหันต์มาแล้วทั้ง100 ปีพระตถาคตบอกเราไม่กล่าวความต่างกันเหมือนกันเห็นนะจะสำเร็จมานานหรือสำเร็จช่วงก่อนตายได้นิพพานเท่ากันเห็นนะเพราะนั้นพุทธวจนะมีอานิสงส์มากนะโยมนะต้องศึกษาคำศาสดาสุดยอดเลยอีกอย่างหนึ่งใครสามารถทรงจำคำศาสดาได้นะอย่างคล่องปากขึ้นใจแทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็นพระองค์บอกจะได้อานิสงส์4อย่าง
นะใน4อย่างนี้เป็นผู้มีสติหลงลืมทำกาละทั้งสิ้นนะทั้ง4กลุ่มนี้แม้จะมีสติหลงลืมทำกาละก็ยังได้ไปเกิดเป็นเทวดาทั้งหมดนะในภพของเทวดานั้นพวกแรกเนี่ยเขาจะระลึกถึงบทแห่งธรรมได้เองในสมัยที่เขาเคยทรงจำอย่างคล่องปากขึ้นใจแทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็นพวกที่สองระลึกเองไม่ได้แต่จะไปได้ยินพวกภิกษุผู้มีฤทธิ์ซึ่งขึ้นไปแสดงธรรมในหมู่เทพบริษัทนั้นภิกษุที่มีฤทธิ์เนี่ยจะขึ้นไปแสดงธรรมในหมู่เทพบริษัทเขาเป็นเทพบริษัทคนหนึ่งแล้วเขาไปได้ยินได้ฟังธรรมเขาจะระลึกถึงบทแห่งธรรมได้แล้วจะบรรลุธรรมพวกที่สามนะเขาไปได้ยินพวกเทพบริษัทแสดงธรรมในหมู่เทพบริษัทด้วยกันเองเหมือนมนุษย์แสดงธรรมในหมู่มนุษย์ด้วยกันเองอย่างนี้นะแล้วเขาจะระลึกถึงบทแห่งธรรมได้แล้วจะบรรลุธรรมอย่างที่สี่พระเจ้าบอกพวกเทพบริษัทผู้เกิดก่อนตักเตือนเทพบริษัทผู้เกิดหลังว่าธรรมะเป็นอย่างนี้นะอย่างนี้อย่างนี้แล้วเขาระลึกถึงบทแห่งธรรมได้แล้วเขาจะบรรลุธรรมสี่พวกขาดสติขณะตายแต่ได้บรรลุธรรมในภพของเทวดาทั้งหมดเพราะเหตุว่าทรงจำคำศาสดาได้อย่างคล่องปากขึ้นใจแทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็นอาตมาจึงบอกว่าถ้าโยมจะสาธยายธรรมให้คล่องปากขึ้นใจช่วยสาธยายพุทธวจนะแล้วจะเกิดอานิสงส์กับตัวโยมเองทุกคนนะพลาดพลั้งหลงลืมอย่างได้ไปเกิดเป็นเทวดานะโยมนะแล้วจะบรรลุธรรมในภพของเทวดาเข้าใจไหมเช่นกราบนมัสการพระอาจารย์ครับผมมีข้อสงสัยว่าในพุทธวจนะเนี่ยมีมงคลสูตรหรือไม่ครับมีอะไรนะมงคลสูตรครับมงคลสูตรอ๋อมงคล38อะไรนี่ใช่ไหมใช่ครับมีแล้วท่านกล่าวในตอนไหนกล่าวกับใครด้วยเรื่องอะไรฮะขอพระอาจารย์ช่วยอนุเคราะห์ด้วยครับกล่าวถ้าจำไม่ผิดจะเป็นกล่าวกับที่เทวดามาถามถกกันยาวเหมือนกันเรื่องนี้นะโยมลองคีย์คำว่ามงคลนะ38เข้าไปเนี่ยก็จะเจอนะแล้วลองอ่านพระสูตรนี้ดูนะเป็นพระสูตรที่ค่อนข้างยาวเหมือนกันนะจริงก็จะถามว่าอะไรเป็นมงคลนะผู้เจ้าก็จะบอกอันนี้เป็นมงคลนะการไม่คบคนพาลการคบบัณฑิตนะเพราะนั้นมงคลในสมณพราหมณ์เราอื่นเนี่ยมีเยอะมากโยมแต่อะไรเป็นมงคลจริงบางก็บอกเนี่ยบูชาไฟนะอินเดียก็บอกเดินลงแม่น้ำคงคานะเป็นมงคลบาปจะหมดกรรมจะหมดนะชาวพุทธเชื่อไหมเราไม่เชื่อใช่ไหมบางคนก็บอกว่าทำนี่เป็นมงคลแต่จริงๆแล้วอะไรเป็นมงคลที่แท้จริงผู้เจ้าจึงตรัสเรื่องนี้ไว้มงคล38อย่างนี้นะเพราะนั้น สิ่งนี้แหละที่ผู้เจ้าจะเรียกว่าวัตโกตูลมงคลอะไรที่นอกเหนือจากมงคลที่ผู้เจ้ากล่าวเนี่ยหมายถึงมงคลตามแบบของสมณพราหมณ์เหล่าอื่นพระโสดาบันจะไม่ทำแล้วนะพระโสดาบันจะมีจิตมั่นคงในคำสอนพระศาสดานะจิตจะไม่เบาเหมือนปุยนุ่นไม่ใช่โยมถูกสะกิดไปดูหมอกันไว้พรุ่งนี้ไปแก้กรรมกันไปนอนในโรงดีกว่าอย่างนี้โยมก็บอกโอ้ไม่เอาอะนะฉันแก้กรรมนี่อานาปานสตินั่งสมาธิภาวนาของฉันอยู่บ้านดีกว่าใช่ไหมแต่ปุถุชนเนี่ยจิตจะเบาเหมือนปุยนุ่นพระองค์บอกปุยนุ่นเนี่ยลมพัดไปซ้ายมันจะปลิวซ้ายลมพัดไปขวามันจะปลิวขวาแต่พระโสดาบันเนี่ยจิตจะมั่นคงเหมือนเสาหินที่ยาว16ศอกฝังลึกลงในดิน8ศอกโผล่ขึ้นมา8ศอกจะไม่หวั่นไหวต่อแรงลมฝนที่มาทั้ง4ทิศฉันใดก็ฉันนั้นเหมือนกันโสดาบันจะมั่นคงมากจะเชื่อมั่นไม่หวั่นไหวในพระรัตนตรัยนั้นถ้าวันใดที่โยมเชื่อมั่นในพุทธวจนะว่าศาสดาเราเท่านั้นที่เลิศที่สุดเก่งที่สุดองค์เดียวนะนั่นแหละโสดาบันบุคคลนะโยมผู้หญิงมีจะถามว่าอย่างที่พระอาจารย์บอกว่าจิตเราปรุงแต่งถึงได้มองเห็นภาพแล้วที่นี้เคยนั่งแล้วคือตอนนั้นก็ยังไม่รู้ก็คือเริ่มเข้ามาใหม่ๆช่วงนั้นเป็นช่วงที่ลูกชายเสียด้วยแล้วก็นั่งไปเรื่อยๆอยู่ดีๆก็มีภาพขึ้นมาว่ามีผู้ชายอุ้มเด็กเข้ามานะคะแล้วเราก็ตามดูตรงนั้นว่าคืออะไรแล้วก็จะมาถามพระอาจารย์อีกคำหนึ่งว่าเคยได้ฟังซีดีของพระอาจารย์ว่าคำว่ากรวดน้ำไม่มีให้เข้าไปในค้นหาก็ไม่มีความหมายก็เลยอยากจะให้พระอาจารย์อธิบายคำว่ากรวดน้ำให้ด้วยนะคะ
เวลาทำบุญจะได้ ตกลงมัน2 เรื่องผสม ใช่ กัน ค่ะ นะ ใช่ อันไหน ใช่ กัน ค่ะ นะ ก็คือถามจาก า ตรงที่แล้วว่าเราไปปรุงแต่ง ก็ตอนเริ่มแรกเข้ามาที่นั่งสมาธินี่เราก็ยังนั่งเราก็ไม่ได้ไปกำหนดอะไรมากก็คือนั่งดูลมหายใจของเราอยู่ดีๆมันก็เหมือนว่ามีผู้ชายอุ้มเด็กเข้ามาหาเรา แล้วยังไงประเด็นคืออะไร ประเด็นก็คือ2 อย่างว่าอยากให้พระอาจารย์อธิบายคำว่ากรวดน้ำเราจะได้กรวดน้ำให้ว่าให้ลูกเราด้วยอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็คืออีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าเราไม่ได้ปรุงแต่งแต่มันเข้ามาอย่างนี้นะคะก็เลยยังไม่เข้าใจความปรุงแต่งจิตที่ไปรับรู้อารมณ์เนี่ยคือจิตปรุงแต่งจิตไปสร้างภพมันเป็นเรื่องที่เรารับรู้จริงแต่เรื่องที่เรารับรู้จริงมันมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปไม่มีอะไรเป็นของจริงถาวรหรือไม่มีอะไรมีหรืออะไรไม่มีแต่มันมีขึ้นตั้งอยู่แล้วหายไปสภาวะที่มีขึ้นตั้งอยู่แล้วหายไปเราเรียกว่าปรุงแต่งตัวขันธ์ 5ก็ยังเป็นของปรุงแต่งร่างกายก็ปรุงแต่งก็มีร่างกายจริงก็มีเนี่ยปรุงแต่งนะเพราะฉะนั้นคำว่าปรุงแต่งหมายถึงมีขึ้นตั้งอยู่แล้วหายไปไม่ใช่ไม่มีหรือไม่ใช่ว่ามีถาวรนะนี่คือความปรุงแต่งส่วนเรื่องการที่โยมต้องการอุทิศบุญกุศลนั้น พระศาสดาให้ตั้งจิตให้ปราศจากนิวรณ์คือการพยาบาทเบียดเบียนไม่ต้องไปเตรียมน้ำเตรียมแก้วอะไรนะเตรียมจิตของโยมให้ปราศจากอกุศลตัดกับวาเสถะว่าวาเสถะเมื่อจิตเธอเนี่ยปราศจากอกุศลแล้วให้ทำจิตประกอบไปด้วยเมตตาแผ่ไปสู่ที่1 2 3 4แผ่ไปตลอดโลกทั้งปวงทั้งเบื้องบนเบื้องต่ำเบื้องขวางนะเปรียบเหมือนอะไรเปรียบเหมือนบุรุษเป่าสังผู้มีกำลังย่อมเป่าสังให้ได้ยินได้ทั้ง4ทิศโดยไม่ยากฉันใดในเมตตาเจโตวิมุตติก็เหมือนกันนะเพราะนั้น เวลาเราต้องการอุทิศบุญกุศลนะจะรักษาศีลจะนั่งสมาธิจะทำบุญอะไรแล้วก็ตามให้โยมตั้งเจตนาเพราะพระเจ้าบอกว่าเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรมเจตนาเป็นตัวกรรมนะเพราะนั้นเราตั้งเจตนานั้นจะบริสุทธิ์ได้นะหรือสำเร็จประโยชน์ได้ขั้นต่ำสุดคือต้องไม่มีอกุศลในใจหรือนิวรณ์5นะนิวรณ์5กับอกุศลอันเดียวกันนะหรืออกุศล3อย่างที่พระเจ้าบอกความคิดในทางกามคือพอใจในรูปเสียงกลิ่นรสความคิดในทางพยาบาทความคิดในทางเบียดเบียนนะถ้าไม่มีปั๊บเนี่ยเป็นจิตที่พร้อมในการอุทิศบุญกุศลหรือแผ่เมตตาได้แล้วนะพระเจ้าสอนการอุทิศบุญกุศลไว้ใน2 พระสูตรในเรื่องของทิศ6ที่บุตรเนี่ยพึงทำต่อบิดามารดานะและในเรื่องของการใช้จ่ายทรัพย์ของฆราวาสนะ4 อย่าง 1. เลี้ยงดูตนเองมารดาบิดาบุตรภรรยาข้าทาสกรรมกร 2. ทำตนให้ปลอดภัยจากอันตราย 3. แบ่งปันนะช่วยชาติบูชาเทวดาสงเคราะห์เปรตนะอย่างนี้แล้วก็สงเคราะห์ญาติมิตรนะเพราะนั้นตรงเนี้ยเปตพลีเนี่ยนะก็คือสงเคราะห์ผู้ตายนะแล้วการใช้จ่ายทรัพย์อย่างที่4ให้แก่สมณพราหมณ์ผู้บำเพ็ญตนเพื่อการพ้นทุกข์นะนี่คือ4ฐานะของการใช้จ่ายทรัพย์และพระเจ้าบอกว่าถ้าทรัพย์หมดไปเพราะ4ฐานะนี้ก็ให้สบายใจเถิดว่าทรัพย์หมดไปโดยชอบด้วยเหตุผลแล้วไม่ใช่หมดไปเพราะการพนันเพราะกินเหล้าเพราะอะไรอย่างนี้เข้าใจไหมขอบพระคุณค่ะข้างหลังสุดเลยเนาะใกล้หมดเวลาหรือยังตอนนี้20:50 นาทีกลัวจะเกินเวลาโยมนะเกรงใจพระอาจารย์ไม่เป็นไรขอคำถามสั้นๆนะคะกับนมัสการพระอาจารย์ค่ะอยากเรียนถามเกี่ยวกับเรื่องของคือกิเลสมันมีหลายระดับนะคะถ้ากิเลสชั้นละเอียดนะคะอย่างเช่นอาสวะกิเลสเนี่ยค่ะมันอยากให้อาจารย์อธิบายตรงนี้ค่ะไม่ต้องกลัวกิเลสทุกเรื่องอานาปาแก้ได้หมดสติปัฏฐาน4แก้ได้หมดละนันทิแก้ได้หมดมรรควิธีที่หยิบขึ้นมาให้นี่แก้กิเลสได้ทุกเรื่องนะพระเจ้าบอกเลยว่าอานาปานสติแก้อกุศลได้ทุกชนิดทุกเรื่องนะผู้ใดทำมากเจริญได้มากซึ่งอานาปานสติผลที่เขาหวังได้2 อย่างคือพระอรหันต์หรือพระอนาคามีในปัจจุบันเป็นพระอรหันต์แล้วกิเลสอะไรจะเหลือหมดแล้วฆ่ากิเลสได้ทุกเรื่องแค่รู้ลมหายใจเข้าออกอย่างเดียวโยมเห็นนะหมูไหม
หมูนะ ง่ายๆนะโยมคิดอะไรไม่ออกนึกถึงลมหายใจไว้ก่อนนะแล้วถ้าจิตหลุดจากลมปั้วละนันทิละนันทิละนันทิอย่างเดียวนะไม่ต้องสนใจอะไรจำได้แค่สองอย่างนี้หลุดพ้นได้แน่นอนนะมีเพิ่มเติมไหมเชิญมีคำถามตรงนี้หลายคำถามทีเดียว แต่ว่าเท่าที่พระอาจารย์ได้อธิบายไปเนี่ยนะคะน่าจะเป็นคำตอบได้หมดแล้วก็เอาแบบสั้นๆก็ได้เดี๋ยวจะตอบสั้นๆค่ะนะลองรูดวิปัสสนาและกรรมฐานมีความแตกต่างกันอย่างไรแนวทางปฏิบัติทั้งสองประการนี้จะต้องปฏิบัติอย่างไรอธิบายไปแล้วนะผ่านอันนี้ตอบไปเลยอันนี้กราบนมัสการพระอาจารย์ดิฉันและเพื่อนได้นำเงินไปทำบุญมองไม่เห็นโยงได้เงินนำเงินไปทำบุญมีจุดประสงค์ที่จะสร้างพระแต่มารู้ภายหลังว่าพระคุณเจ้าได้นำเงินดังกล่าวไปซ่อมกุฏิแทนซึ่งดิฉันและเพื่อนๆไม่ทราบทราบภายหลังดิฉันจะมีบาปหรือไม่เพราะเงินที่เพื่อนฝากทำบุญมาดิฉันบอกกับเพื่อนว่าจะนำมาสร้างพระค่ะก็คือผิดวัตถุประสงค์นี้ครับจริงๆก็ดีนะไปสร้างกุฏิเพราะว่าอานิสงส์ของการสร้างพระผู้เจ้าไม่เคยบัญญัติไว้แต่สร้างกุฏิเนี่ยผู้เจ้าบัญญัติอยู่อย่างนี้แล้วเขาได้อานิสงส์มากกว่าด้วยซ้ำนะถือเป็นโชคดีไป อีกคำถามครับประเทศไทยคนส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธบ้านเมืองร่มเย็นเป็นสุขเมืองไทยเป็นเมืองสยามเมืองยิ้มเดี๋ยวนี้คนไทยแตกความสามัคคีไม่รักกันทำอย่างไรจึงจะให้คนไทยรักกันสามัคคีเหมือนเดิมพระศาสนาพุทธศาสนาจะช่วยได้อย่างไรครับช่วยได้แต่เราไม่ปฏิบัติปัญหามันคืออย่างนี้ผู้เจ้าตรัสกับจอมเทพไว้จอมเทพมาถามพระศาสดาบอกว่าอะไรเป็นเหตุปัจจัยของการทะเลาะเบาะแวงไม่ใช่แต่คนไทยนะไม่ใช่แต่มนุษย์เท่านั้นนะเทวดาพรหมยักษ์นาคคนทันอสูรทะเลาะกันหมดเลยโยมทั่วโลกธาตุเป็นเพราะเหตุปัจจัยอะไรจอมเทพยังปวดหัวเลยใช่ไหมจอมเทพก็เลยมาถามพระศาสดาพระศาสดาบอกว่าเหตุปัจจัยของการทะเลาะคืออิจฉาและมัจฉริยะอิจฉาคืออิจฉามัจฉริยะคือความตระหนี่นะความอิจฉาและความตระหนี่เป็นเหตุปัจจัยของการทะเลาะกันนะมันอิจฉากันทั้งนั้นนะแล้วก็ตระหนี่เมื่อตระหนี่จึงเกิดการหวงแหนหวงกั้นและมีเรื่องราวเกิดจากการหวงกั้นอิจฉาความตระหนี่เพราะเกิดจากเพราะสิ่งอันเป็นที่รักนะนั้นความอิจฉาความตระหนี่เกิดจากอะไรจอมเทพถามผู้เจ้าต่อผู้เจ้าบอกว่าเกิดจากสิ่งอันเป็นที่รักและสิ่งอันไม่เป็นที่รักเรารักอะไรเราไม่รักอะไรเดี๋ยวจะทะเลาะกันแล้วและพระองค์บัญญัติเรื่องความอารมณ์4อย่างของคนในโลกรักเกิดจากรักเกลียดเกิดจากรักนะรักเกิดจากเกลียดและเกลียดเกิดจากเกลียดเช่นว่าโยมไปรักบุคคลที่สองแล้วถ้ามีบุคคลที่สามมาพูดดีทำดีกับบุคคลที่สองที่โยมรักโยมจะชอบคนนั้นทันทีนะนี่เรียกว่ารักเกิดจากรักแต่ถ้ามีบุคคลที่สามมาทำไม่ดีพูดไม่ดีกับคนที่สองที่โยมรักโยมจะเกลียดคนนั้นทันทีนี่เรียกว่าเกลียดเกิดจากรักแต่ถ้าโยมเกลียดคนคนนี้แล้วมีคนมาพูดไม่ดีทำไม่ดีกับคนที่โยมเกลียดโยมจะชอบคนที่สามทันทีเอามันหนักๆฉันเกลียดมาแล้วใช่ไหมแต่ถ้าเขาไปพูดดีทำดีกับคนที่โยมเกลียดโยมจะเกลียดได้คนนั้นทันทีเลยนี่เรียกว่าเกลียดเกิดจากเกลียดอารมณ์ของคนมี4อย่างในโลกนะแล้วจะละได้ในกรณีใด1ในกรณีที่เขาเข้าฌาน1 2 3 4อย่างที่2เขาเป็นพระอรหันต์บุคคล2กลุ่มนี้ที่จะละ4อารมณ์นี้ได้เพราะนั้นโอ้โหพวกที่ยืนเดินนั่งนอนตามถนนนี่มีอารมณ์4อย่างนี้หมดเลยโยมเห็นนะการทะเลาะมันจึงเกิดขึ้นเพราะนั้นต้องทำให้คนมีธรรมะให้มากถ้าคนมีธรรมะมากการทะเลาะเบาแว้งจะค่อยๆหมดไปเหตุปัจจัยอย่างอื่นเช่นพระองค์บอกว่าถ้าพระองค์เข้าไปในหมู่ชนใดหมู่ชนนั้นมีการมองดูกันและกันด้วยสายตาแห่งความรักเข้ากันได้ดุจน้ำนมกับน้ำพระองค์มั่นใจได้เลยว่าหมู่ชนเหล่านั้นเนี่ยมีการละธรรม3ประการแล้วเจริญธรรม3ประการให้เกิดขึ้นธรรม3ประการที่เขาละคืออะไรละกามพยาบาทเบียดเบียนแล้วเจริญให้มากซึ่งอะไรเนคขมมะวิตกอพยาปาทวิตกอวิหิงสาวิตกนะนี่คือทำ3อย่างที่ละและทำ3อย่างที่นำมาประพฤติปฏิบัติให้มาก
หมู่ชนนั้นจะมีความสมัครสมานสามัคคีกันอย่างเหนียวแน่นนะและจะมีแต่ความเจริญอย่างเดียวไม่มีความเสื่อมนะซึ่งมรรควิธีตรงนี้ก็คือตัวสัมมาสังกัปปะมรรคมีองค์ 8ข้อที่2นั่นเองคอยทิ้งความคิดอกุศลอยู่ตลอดเวลาการพยาบาทเบียดเบียนนะนี่คือเหตุปัจจัยของการสามัคคีและการทะเลาะเบาะแวงนะในย่าอื่นๆก็มีอีกเช่นว่าคนเราเนี่ยมักจะยึดถือความเห็นของตัวเองนะสาวกกลุ่มหนึ่งผู้เจ้าเข้าไปบอกว่าเธออยู่กันยังไงทะเลาะกันบ้างไหมบอกไม่ทะเลาะกันเลยทำไมเธอจึงไม่ทะเลาะกันนะสาวกคนหนึ่งบอกว่าข้าพระองค์เก็บจิตของข้าพระองค์ไว้ประพฤติตามอำนาจจิตของท่านผู้มีอายุเราอื่นก็คือเก็บความเห็นตัวเองไว้ทำตามความเห็นคนอื่นนั่นเองเก็บความอยากตัวเองไว้ทำตามความอยากคนอื่นไม่ทะเลาะกันแน่นอนและเมื่อทุกๆคนคิดอย่างนี้ต่างคนต่างจะฟังความเห็นของกันจริงไหมในเมื่อโยมก็บอกทำตามความเห็นคุณแล้วกันคนนี้ก็บอกทำตามเห็นของคุณแล้วกันก็ไม่ทะเลาะกันแล้วมันก็จะประนีประนอมกันขึ้นฟังนะแต่ถ้าทุกคนเนี่ยยึดถือความเห็นของฉันเนี่ยเสร็จเลยคนนั้นก็ยึดถือความเห็นฉันมันก็จะทะเลาะกันความเห็นมันจะขัดกันทันทีนะนี่เป็นอีกวิธีหนึ่งนะเพราะนั้นทิฏฐุปาทานนะอุปทานในความเห็นเวลาคนเรามีความเห็นขึ้นมาเนี่ยเราจะยึดถือความเห็นนะว่านี่ความเห็นฉันเห็นนะทำยังไงจะปล่อยวางให้ได้ทุกความเห็นทุกขณะจิตมีขึ้นมาปุ๊บโอ้ไม่ใช่ความเห็นเราหรอกมันเป็นเพียงท่าตามธรรมชาติอันหนึ่งที่เกิดขึ้นมาเท่านั้นถ้าคนเห็นได้อย่างนี้ก็จะไม่ยึดถือในความเห็นของตัวเองใช่ไหมเพราะนั้นเขามีความเห็นทำตามเขาไปแล้วกันง่ายๆอย่างนี้คนก็จะไม่ทะเลาะกันนะอันนี้คือเหตุปัจจัยเรื่องการทะเลาะไม่ทะเลาะเชิญต่อ สาธุค่ะมีท่านใดที่จะถามด้วยตัวเองไหมคะ น่าจะหมดแล้วใช่ไหมคะมีเป้าหมายโสดาบันกันทุกคนนะคะ ที่มีฝากเอาไว้ไม่ใช่คำถามเจ้าค่ะพระอาจารย์นะคะแต่ว่าหากเป็นไปได้นะคะพวกเราญาติโยมทั้งหลายนะคะจะกราบอาราธนานิมนต์พระอาจารย์ให้มาดอกบัวคู่เดือนละครั้งพระอาจารย์จะมีเมตตาให้หรือไม่ก็ดูถ้าไม่ฟิกวันอาจจะได้เพราะว่าวันมันไม่แน่โยมพอได้ไหมล่ะว่าถ้าเป็นวันไหนก็ได้ที่สะดวกแต่อาตมาจะสะดวกวันธรรมดาอย่างเงี้ยนะแล้วก็วันธรรมดาที่หลังเที่ยงไปแล้วนะเพราะถ้าเสาร์อาทิตย์โยมที่วัดจะมากแล้วก็ในถ้าวันธรรมดาตอนเช้าก็อยู่รับโยมช่วงเช้านิดหนึ่งแล้วถ้าหลังเที่ยงไปแล้วถึงเย็นถึงค่ำอย่างเนี้ยจะว่างนะก็ลองประสานกับโยมตุ้ยดูก็ได้นะค่ะพี่อู๊ดค่ะผู้ติดต่อประสานงานนะคะพวกเราได้ไหมคะที่มาอาจารย์ได้เบาจังอะคะได้ไหมคะก็ได้ฟังธรรมเอาประโยชน์กันเนาะนะจะนะเอาธรรมะพระศาสดามาบอกสอนให้พวกเราฟังเราจะได้ทราบสัจจะความจริงกันนะแล้วจะได้ประโยชน์ทั้งตนเองแล้วก็ประโยชน์ทั้งหมู่คณะเราจะได้ไปถ่ายทอดบอกสอนให้กับญาติพี่น้องลูกหลานเราได้นะก็เชิญแถมอีกหนึ่งก็ปริยญาณนะคะได้เจโตปริยญาณทำไมนะก็คือการที่จะได้ญาณนี้ต้องปฏิบัติยังไงบ้างนะคะเจโตปริยญาณเป็นหนึ่งในอิทธิปาฏิหาริย์นะปุเพนิวาสานุสติญาณจุตูปปาตญาณเจโตปริยญาณพวกหูทิพตาทิพอิทธิปาฏิหาริย์ต่างๆอาเทศนาปาฏิหาริย์ทุกอย่างต้องผ่านจตุตฌานคือฌานที่4หมดนะนั้นอันดับแรกโยมต้องทำจตุตฌานให้ได้นะแล้วถึงจะน้อมจิตไปเพื่ออิทธิปาฏิหาริย์ต่างๆนะอย่างนี้เพราะฉะนั้นธรรมะพวกนี้เป็นของจริงที่มีอยู่ในโลกเป็นแต่เพียงมันไม่ได้ช่วยให้เราพ้นแก่เจ็บตายเท่านั้นเองนะเป็นหนึ่งในความรู้ในโลกซึ่งผู้เจ้าก็ทำได้หมดนะแต่ผู้เจ้ามองเห็นว่ายังไม่พ้นเกิดแก่เจ็บตายจึงคิดค้นต่อไปจนค้นพบอริยสัจสี่อย่างนี้พอเข้าใจนะค่ะสาธุค่ะค่ะ
พวกเราก็ทราบกันหมดแล้วนะคะข้อปฏิบัติเหลืออย่างเดียวนะคะ กลับไปปฏิบัติให้ได้เท่านั้นเองนะคะวันนี้จบเนาะ